วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนี่อีกแล้วนะคะวันนี้จะมาอัปเดตในเรื่องของกล้องเพราะว่าแนนได้รับคำถามว่าใช้กล้องอะไรถ่ายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางนะคะคือนี่หมดเลยแล้วแนนจะมาบอกว่าจากผู้ใช้จริงที่แนนใช้ฟูจิมาได้1 ปีเต็มแล้วแนนรู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่ควรค่าแก่การซื้อมากที่สุดคือต้องบอกเลยว่าตั้งแต่แนนรู้จักฟูจิแนนไม่แต่งสีรูปอีกเลยล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งไปถอยมาใหม่ก็คือแบบว่าเป็นตัวคลิปวิดีโอด้วยนะคะแต่ตอนเนี้ยที่อัดอยู่ใช้ Canon นะเพราะไม่งั้นมันจะไม่มีตัวว่าตั้งไว้ให้ดูอย่างนี้ไงแต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายเป็นทีละรุ่นละกันว่าทำไมถึงตกหลุมรักฟูจิแต่ถ้าเกิดจะมาถามแนนว่าไซส์เท่าไหร่เลนส์กล้องอะไรขนาดหน้าจอยังไงแนนว่า ChatGPT ช่วยคุณตอบได้ในข้อมูลแบบนั้นนะคะแต่ถ้าถามแนนว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนก็จะได้แบบนี่คือทุกคลิปที่แนนไปมานะคะแนนใช้เป็นกล้อง Fuji X100 VI ค่ะตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้องนะคะที่พกพาแบบนี้ขนาดกระทัดรัดมือน้ำหนักไม่หนักเกินไม่เบาเกินนะคะแล้วก็แบบถ่ายได้ทุกที่ทุกแห่งหนชัตเตอร์ไวมากไปกว่านั้นนะคะคือว่าได้สีของรูปเราออกมาเนี่ยเป็นสีฟิล์มเลยแต่ถ้าสีฟิล์มทั้งหมดนี้เราไปแต่งได้นะคะก็คือว่าเลือกฟิล์มได้เลยจากแอปนี้ก็คือ Fuji Weekly คือจริงๆแล้วถ้าเกิดจ่ายตังค์เขาก็จะมีแบบสีที่ล็อกพิเศษอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวแนนจะมาสปอยสีที่แนนใช้ละกันนะสีแรกนะคะที่แนนชอบใช้ติดโทนฟ้าเลยนะคะ Superior นะคะก็คือจะได้สีตามนี้เลยจะติดโทนฟ้าหน่อยแนนชอบใช้สีเนี้ยต่อเมื่อตอนไปทะเลก็คือตอนทริปมาลดีฟทริปตุรกีนะคะก็คือจะใช้สีนี้ตลอดเลยนะคะแล้วล่าสุดเนี่ยที่ไปบาหลีก็ใช้สีนี้เหมือนกันแล้วก็สีที่แบบว่าล่าสุดที่ตอนนั้นแนนไปทริปตอนอิตาลีแล้วคนทักเข้ามาเยอะมากว่าแต่งสียังไงอะไรยังไงนะคะอันนี้แนนใช้เป็น Superior Extra 400นะคะเป็นสีที่แนนรู้สึกว่าถ่ายวันไหนยังไงเวลาไหนก็สวยจะเป็น2สีฟิล์มนี้นะคะที่แนนชอบมากคือจริงๆตัวนี้ของเขาก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ออกมาแบบหลายปีมากประมาณแบบ 3-4 ปีแล้วที่เขาไม่ได้พัฒนาออกมาใช่ปะมันจะเป็นออก X100V เฉยๆแต่ว่ารุ่นของนั้นจะเป็น X100VI คือเมื่อออกเมื่อปีที่แล้วแล้วก็คือแบบตามหากันให้ควักถ้าเกิดราคาจริงๆของเขามันจะอยู่ที่ 69,000 แต่ว่าแนนไปซื้อพรีเซลมาอยู่ที่แบบ 75,000 แต่ก็แนนรู้สึกว่าหลังจากแนนใช้มาปีนึงคุ้มมากๆเลยนะสิ่งที่ได้มาคือแบบมีแต่ข้อดีหมดเลยส่วนข้อเสียที่แนนจะเจอนะก็คือว่าเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้อันนี้คือข้อเสียทำให้เราแบบถ่ายได้แต่เลนส์ฟิกของเขาที่จะมาในขนาด23 มิลแต่แบบระยะเซลฟี่ก็ทำได้ระยะไกลก็ทำได้แล้วตัวแฟลชของเขาต่อให้เรายืนไกลแบบระยะเต็มตัวก็ยังสาดถึงคือหมดวันแล้วเนี่ยแสงอาทิตย์กำลังจะลัดฟ้าก็ยังต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชัดสวยมากรูปที่ได้เป็นแบบนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะชอบตัวเนี้ยมากๆใครถามแนนก็จะบอกว่ามันครบจบที่กล้องนี้โดยทีเดียวเลยแบบไม่ต้องเป็นแบบรุ่นอื่นหรือจะไปแต่งสีอย่างนี้อย่างเงี้ยคืออันเนี้ยมันให้ความรู้สึกแบบฟิล์มจริงๆแต่ล่าสุดนะคะที่แบบได้รุ่นนี้มาแล้วเราก็ใช้มาสักพักหนึ่งใช่ไหมก็รู้สึกว่าเริ่มชอบฟูจิก็รู้สึกว่าอยากได้กล้องที่แบบถ่ายวิดีโอเปลี่ยนเลนส์ได้อะไรได้อะไรเงี้ยมันก็เลยถือกำเนิดมาเป็นกล้อง Fuji X-S20คือตัวนี้จะให้ดูสถานการณ์ตอนไปซื้อก่อนเพื่อจะเรียกอรรถรสของแต่ละคนได้นะคะดูแต่ไม่ซื้อดูอย่างเดียวเลยคือตอนนี้สนใจรุ่นอะไรอยู่นะพี่แนนนี่เลยรุ่น XT50 กับ XS20 ครั้งเดียวแล้วจบที่เลือกอะไรตั้งใจแต่ครั้งเดียวแล้วจบนะเอาทีครั้งก็ได้เขาวางตึ้งเว้ยตึ้งน้องแต่อันเนี้ยถ่ายรูปสวยวิดีโอไม่สวยนะก็คือประกอบเครื่องเสร็จแล้วนี่ไม่โฟกัสโอ๊ยเกิดอะไรขึ้นสรุปเฉลยนะเป็นที่เลนจริงๆที่เลนนี้จ้ะ ใหม่ล่าสุดแกะกล่องเลยเป็นว่าซีเคทแตก1 ในล้านจากกล้องฟูจิแตกที่ฉัน อยู่ตรงนี้มาชั่วโมงแล้วจะ2 ชั่วโมงแล้วลองกล้อง
ซื้อเสร็จละคอมพลีทละกว่าจะได้กลับบ้าน2 ทุ่มจะครึ่งแต่ว่ายังไงที่ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้นะก็เพราะว่าเขาฉลาดในการถ่ายคลิปวิดีโอมากโฟกัสไวสตรีมมิ่งไลฟ์สดได้แล้วก็อย่างหนึ่งตัวฟูจิมันจะมีความฉลาดตรงที่ว่าเขาสามารถทำเป็นสีฟิล์มได้ทุกรุ่นเพราะเขาจะแบ่งตัวช่องไว้สำหรับแบบเซตติ้งให้เป็นแบบคอสตอมของเราขึ้นมาได้นะคะอย่างตัว XS 20 ตัวเนี้ยสามารถตั้งได้4แบบ4ฟิล์มได้เลยแนนก็เอา2สีที่แนนชอบมาไว้ในเครื่องนี้เหมือนกันแล้วนี่คือคลิปวิดีโอที่ได้ก็จะเป็นอะไรที่สวยมากระมุนมากเหมือนถ่ายกล้องใหญ่เหมือนถ่ายหนังวิดีโออยู่แต่ตัว XS 20คือต้องซื้อแยกกับบอดี้1เลนส์1คือเลนส์เขาก็จะมีให้เลือกแบบอีกว่าคุณอยากได้เลนส์ประมาณไหนยังไงส่วนตัวแนนเลือกเลนส์ที่แบบครอบคลุมแบบซื้อ1แล้วจบเลยอะไรเงี้ยตัวบอดี้นะคะอย่างเดียวมันจะประมาณ 30,000 กว่าตัวเลนส์ที่แนนเลือกมาจะประมาณ 30,000 กว่ารวมกันมันจะกลายเป็น 70,000 กว่าส่วนเลนส์ที่แนนใช้ในของตัว XS 20 นะคะจะเป็นเรนส์18 ถึง 120 เลยก็คือว่าสามารถแบบเซลฟี่ได้เลยแล้วก็แบบซูเปอร์ซูมได้เลยคือซูมระยะไกลมากๆก็ได้ปัญหาที่เจอเลยนะคือเลนส์หนักมากพอถ่ายแบบรัวมันจะเป็นโมเมนต์ที่เมื่อยมือแต่ข้อต่างกัน2รุ่นนี้นะคะก็คือว่าตัว X100 VI จะได้ภาพความคมชัดถึง40 ล้านพิกเซลแต่ว่า XS 20 จะได้แค่20 ล้านพิกเซลคือแบบสิ่งที่ต่างเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้ดูคือแบบถ้าเกิดถ่ายใช่ป่ะภาพที่ซูมจากตัว XS ก็คือจะมีโมเมนต์แบบแตกละเอียดกว่านิดนึงมันจะขึ้นน้อยกว่าแล้วสีมันจะมีความแบบต่างกันกว่านิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าการ์ดจอเลนส์จอหรือเลนส์สีการรับสีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะถ้าเกิดอยากได้ลึกๆขนาดนั้นอาจจะไปถาม ChatGPT หรือว่าถามเซลล์แต่ส่วนตัวแนนแนนแค่จะบอกเลยว่าช่วงเนี้ยตอนนี้แนนใช้กล้องเป็นรุ่น Fuji X100 VI กับตัว XS 20 เฉยๆนะจ๊ะแล้วข้อเสียที่เจอจาก XS 20 นะที่เจอเลยนะก็คือว่าถ้าเกิดแบบเปิดแฟลชใช่ปะเปิดแฟลชอยู่เนี้ยแล้วรัวรูปรัวแบบโป๊ะแฟลชเหมือนชีจะแบบอ่องหน่อยจะดีเลย์นิด10 รูปแฟลชจะออกมาแบบสัก4 ถึง 5 รูปรัวชัตเตอร์มากไม่ค่อยได้ถ้าเปิดแฟลชนะรัวชัตเตอร์มากไม่ค่อยได้แต่ว่าแบบพี่พนักงานที่แนนซื้อมานะบอกว่าถ้าเกิดรุ่นไหนของฟูจิฉลาดวิดีโอจะสามารถเซลฟี่ได้แต่ถ้าเกิดรุ่นไหนฉลาดการถ่ายรูปจะเซลฟี่ไม่ได้จะเหมือนเปิดออกมาให้เห็นกล้องไม่ได้แบบเห็นหน้าจอตัวเองไม่ได้เขาแบบเป็นพนักงานฟูจิเนาะเขาก็แนะนำเรามาแบบนี้เราก็แบบเอามาบอกทุกคนว่าแบบมันมีแบบนี้เกิดขึ้นนะทุกคนเผื่อหลายคนอยากจะแบบไปลองซื้อดูหรือว่าอยากจะแบบแต่งตามหรือว่าอยากใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยข้อดีของ X100 VI นะคะก็คือว่าถ่ายรูปสวยมากแล้วก็พกง่ายนะคะที่สำคัญแฟลชสว่างสะใจนะคะแล้วก็ตัวฟิล์มสามารถ create ได้หมด7 ฟิล์มเลยแล้วแต่ว่าในเครื่องมีมาให้อีกเป็น10 กว่าฟิล์มแต่แนนก็ไม่เคยใช้เลยนะแนนใช้แต่ว่าฟิล์มที่เรา create ขึ้นมาเองก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบว้าวซ่าเหมือนแบบมีแค่กล้องตัวนี้ตัวเดียวแต่เราสามารถถ่ายรูปฟิล์มเหมือนมีกล้องฟิล์มอยู่ในมือเป็นแบบ10 กว่าตัวเลยอันนี้ก็เลยแบบค่อนข้างชอบมากตัวแบตนะคะฟูจิ X100 VI เนี่ยสามารถจากที่แนนแบบลองถ่ายแบบแนนบ้าถ่ายรูปอยู่นะถ่ายต่อเนื่องแบบรุนแรงมากทั้งวันต่อการออกทริปอย่างเงี้ยก็คืออยู่ได้ตลอดทั้งวันแบบอึดเหมือนจะถ่ายได้ประมาณแบบ 3-4 พันรูปฉันก็เคยมาแล้วนะชัตเตอร์3-4 พันรูปก็แบตก็ยังอยู่แต่ข้อเสียของเขานะก็คือว่าหายากมากๆถ้าเกิดใครจะซื้อที่ศูนย์เนาะต้องจองคิวแบบเป็นหลายเดือนกว่าจะได้เพราะว่าเหมือนเห็นเขาพูดว่าเข้ามาเดือนละตัวหรือว่า2 เดือนตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันรอนานมากๆเลยนะคะอันนี้คือข้อเสียแล้วข้อเสียอย่างนึงคือเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้อันนี้ก็แนนมองเป็นข้อเสียนะแล้วก็มาที่ตัว XS นะคะ 20 ตัวเนี้ยข้อดีเลยนะคะคือถ่ายวิดีโอสวยมากๆนะคะคือไม่ต้องต่อไมค์ก็เสียงชัดภาพโฟกัสเร็ว
สีสวยเพราะสามารถใช้สีฟิล์มแล้วแบบสีสวยมากๆเลยแล้วก็เปลี่ยนเลนส์ได้นะคะข้อดีอย่างหนึงก็คือว่าราคาดีกว่า X100 VI แล้วก็หาซื้อง่ายกว่านะคะแล้วก็สามารถถ่ายฟิล์มได้เหมือนกันด้วยนี่คือข้อดีที่แนนมองนะ XS20 เนี่ยก็คือว่าตัวแบตจะใหญ่กว่าก็คือจะอยู่ได้นานกว่านะคะก็สามารถอยู่ได้ประมาณแบบวันครึ่งอะจากการที่เอาไปลองใช้ทริปล่าสุดมาที่บาหลีนะก็ถือว่าโอเคมากๆส่วนข้อเสียคือถ้าเกิดถ่ายรูปอะแล้วรัวชัตเตอร์อะมันจะแบบแฟลชจะออกบ้างไม่ออกบ้างคือจะไม่ค่อยแบบรัวสะใจเหมือนที่เราอยากได้อะแบบนั้นสิ่งที่ไม่โอเคคือเลนส์นะเราต้องซื้อเลนส์ใหม่จริงๆใครรู้จักเลนส์อะไรแนะนำเข้ามาได้เลยนะจริงๆถ้าต้องเลือก1เครื่องว่าแบบเอาไปได้ทุกที่ทุกแห่งหนหรือว่าถ่ายนู่นถ่ายนี่นะนั่นก็ยังยกให้เป็น X100 VI อยู่นะคือจริงๆมันเป็นกล้องในระดับตำนานเลยนะเธอเพราะว่าแบบถ่ายออกมาแล้วมันก็สวยทุกครั้งอะแบบรูปทุกรูปไม่ว่าจะเป็นรูปวิวฉันได้ดูอีกรอบนึงป้ายยาตึงนี่คือรูปวิวทั้งหมดและนี่คือรูปพอร์เทรตทั้งหมดและนี่คือรูปแบบที่ถ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจถ่ายทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ได้จาก X100 VI ก็ยังจะบอกว่าเอาเงินทั้งหมดทั้งมวลมาซื้อ X100 VI เถอะเพราะว่าสวยจริงๆครบจบแบบทีเดียวเลยและนั่นแหละค่ะก็คือกล้องที่แนนมีตอนนี้เราก็แบบเป็นลูกหลักเลยว่าแบบพกไปทุกที่ทุกแห่งทุกคนทุกจริงๆอ่ะดูจากสภาพดิคือแบบใช้จนยนต์ของจริงแต่ก็อยากจะแนะนำว่าทุกคนคะควรค่ากับการลงทุนมากๆถึงมากที่สุดฉันยอมขายกล้องลิโคขายกล้องดิจิตอล CCD ทิ้งทั้งหมดเพื่อเธอคนเดียวอะทั้งหมดเลยอะหรือว่าใครมีแบบทริคมีคอมเมนต์หรือว่ามีแบบอะไรอยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะสอบถามค่ะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาตอบให้นะคะวันนี้ไปแหละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ